ดีทุกท่านครับวันนี้กับโพกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนน้ำดื่มแกลลอน6ลิตรนะครับแกลลอนที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีอยู่ครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน6ลิตรครับผม